คราบเลือดบริเวณก้อนหินฝั่งนู้นนะครับโซนที่เป็นหาดทรายแล้วก็บริเวณก้อนหินใหญ่นี้แล้วก็เป็นทางลาดลงไปครับลงไปยังบ่อแค่ผ่านต้นไม้ที่บันทางบนหอเล็กต้นไม้คิดว่าน่าจะฆ่าบริเวณนี้